ถ้าพูดถึงการ์ตูนแนวสืบสวนสอบสวนนะครับเชื่อว่าแต่ละคนก็คงจะมีเรื่องโปรดที่ชอบเป็นของตัวเองครับแต่สำหรับในคลิปนี้ครับจะมาพูดถึงการ์ตูนสืบสวนสอบสวน2เรื่องที่น่าจะเป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในไทยครับเรื่องแรกนั่นก็คือยอดนักสืบจิ๋วโคนันส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาครับทั้งยอดนักสืบจิ๋วโคนันและคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาทั้ง2เรื่องต่างเป็นการ์ตูนยอดนิยมจากทางฝั่งญี่ปุ่นครับโดยมีเนื้อหาคล้ายกันตรงที่ทั้งคู่เป็นนักสืบมัธยมปลายที่มีการไขคดีซับซ้อนและช่วยเหลือตำรวจในการทำคดีสำคัญมามากมายครับแต่ทั้ง2เรื่องก็มีความแตกต่างกันอยู่หลายจุดซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง8ข้อที่เป็นความแตกต่างกันระหว่าง2เรื่องนี้ครับเรื่องแรกครับตัวละครหลักของทั้ง2เรื่องมีความฉลาดและมีทักษะในการไขคดีแต่บุคลิกและคาแรคเตอร์ทั้ง2ก็แตกต่างกันมากนะครับตัวละครหลักของยอดนักสืบจิ๋วโคนันแน่นอนครับว่าคือคุโดชินิจินักสืบมัธยมปลายซึ่งมีความสามารถโดดเด่นในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสืบสวนเรื่องของกีฬาฟุตบอลการยิงปืนเขากลายเป็นเด็กหลังจากที่ถูกกรอกยาประหลาดจากพวกองค์กรชุดดำส่วนตัวละครหลักในคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนานะครับนั่นก็คือคินดาอิจิฮาจิเมะนักสืบมัธยมปลายซึ่งเป็นหลานของยอดนักสืบชื่อดังโดยบุคลิกของเขาเป็นคนตลกทาเลนต์แล้วก็มีความลามกอยู่ในตัวไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งไม่ได้มีทักษะทางด้านกีฬาแต่เห็นแบบนี้เป็นผู้ที่มี IQ ถึง180ด้วยกันครับคุโดชินิจินิสัยจะดูเป็นคนที่สุขุมมากกว่าโดยมีนักสืบที่เป็นไอดอลก็คือเชอร์ล็อกโฮมส์ครับหลายครั้งเวลาเขาคลี่คลายคดีเขาก็จะเรียนแบบเชอร์ล็อกโฮมส์เขาชอบเดาะลูกฟุตบอลเวลาที่เขาใช้ความคิดด้วยครับส่วนคินดาอิจิฮาจิเมะจะเป็นคนดูง่ายๆสบายๆไม่จริงจังลักษณะท่าทางไม่ได้ดูเป็นคนเก่งแต่เวลาคับขันก็สามารถเป็นคนที่พึ่งพาได้เสมอครับข้อที่2ครับอารมณ์ของเรื่องครับทั้ง2เรื่องนะครับนอกจากตัวหลักของเรื่องจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากแล้วนะครับอารมณ์ของเรื่องก็มีความแตกต่างกันมากทีเดียวครับโดยอารมณ์ของแต่ละเรื่องทำให้ได้กลุ่มคนอ่านและกลุ่มคนดูที่แตกต่างกันไปตามความชอบด้วยครับยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั้นมีอารมณ์ของเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเบากว่าคินดาอิจิครับค่อนข้างมีการผ่อนคลายมีเรื่องกล่าวของความรักสอดแทรกอยู่เป็นระยะครับมีจินตนาการที่มากกว่าในเรื่องของอุปกรณ์การสืบสวนคลี่คลายคดีครับยกตัวอย่างเช่นสเก็ตบอร์ดโบเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่ายรองเท้าเสริมพลังเตะและการที่ใช้ยาทำให้กลายเป็นเด็กครับในฝั่งคินดาอิจินะครับเป็นเรื่องที่มีอารมณ์เข้มข้นและมีความจริงจังมากกว่าโดยเน้นไปที่แง่มุมกับดักทางจิตใจและอารมณ์ของอาชญากรรมที่ค่อนข้างมืดมนและรุนแรงกว่าครับการสืบสวนของคินดาอิจินั้นค่อนข้างที่จะจริงจังและเขย่าวขวัญได้มากกว่าครับเห็นได้จากเรื่องราวของโคนันจะมีเรื่องราวของเด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนมาแทรกอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้เรื่องมีการผ่อนคลายมากขึ้นส่วนคินดาอิจิจะเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่ที่มีแรงจูงใจและความแค้นในการฆ่าสูงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือการหักหลังเพื่อนที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงครับข้อที่3ครับความยาวของตอนในแต่ละคดีครับนิยายสืบสวนนะครับจะต้องมีรายละเอียดในแต่ละคดีไม่ว่าจะเป็นการปูเรื่องการเปิดตัวในตัวละครแต่ละคดีการดำเนินเรื่องปมปริศนาของคดีนั้นๆและการคลี่คลายคดีซึ่งทั้ง2เรื่องนะครับจะมีความยาวตอนต่อ1คดีที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับโคนันส่วนมากเรื่องทั้งหมดแทบทั้งหมดจะเป็นตอนที่จบในตอนเดียวครับ1คดีจะมีเพียง1ตอนเท่านั้นมีผู้ถูกฆาตกรรมเพียงคนเดียวบางคดีจะเป็นการข่มขู่หรือแค่ลักพาตัวเท่านั้นครับส่วนคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนานั้นครับจะเป็นคดีที่ค่อนข้างยาวครับ1คดีจะมี4ตอนแต่ละคดีมีผู้ถูกฆาตกรรม3 ถึง 4 คนดำเนินเรื่องโดยการค่อยๆมีผู้ถูกฆาตกรรมในตอนที่1ถึงตอนที่3แล้วมีการคลี่คลายคดีในตอนที่4ครับโคนันจะดำเนินเรื่องฆาตกรรมและคลี่คลายคดีทั้งหมดภายใน1ตอนเป็นส่วนใหญ่จะมีตอนยาว 2-3 ตอนบ้างแต่ถึงอย่างนั้นผู้ถูกฆาตกรรมก็จะยังคงอยู่ที่1คนหรือบางตอนก็อาจจะมี2คนบ้างครับข้อที่4ครับตัวร้ายของเรื่องครับนอกจากตัวละครหลักแล้วเนี่ยนะครับ
ตัวร้ายในเรื่องก็เป็นส่วนสำคัญครับเพราะว่าเป้าหมายในการดำเนินเรื่องตัวละครหลักเนี่ยจะคอยสืบหาตัวร้ายของเรื่องและจะคอยหาเบาะแสที่นำไปสู่ตัวร้ายของเรื่องครับเบาะแสของตัวร้ายจะค่อยๆได้รับเพิ่มขึ้นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ครับสำหรับยอดนักสืบจิ๋วโคนันตัวร้ายก็คงจะไม่พ้นองค์กรชุดดำครับองค์กรนี้เป็นองค์กรที่มีอำนาจซึ่งเกี่ยวข้องกับกิจกรรมผิดกฎหมายต่างๆครับเช่นการลอบสังหารการจารกรรมและการวิจัยลึกลับสมาชิกในองค์กรตั้งชื่อรหัสตามชื่อเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นเบลมอตจินหรือวอดก้าครับในการดำเนินเรื่องจะมีเรื่องของชายชุดดำเข้ามาเป็นช่วงๆครับทั้งการได้เบาะแสการไปเจอผู้ที่ทำงานให้กับองค์กรหรือแม้กระทั่งเจอสมาชิกองค์กรระดับล่างโคนันนั้นพยายามวิ่งตามองค์กรนี้มาตลอดครับเพื่อที่ต้องการรู้และเปิดเผยความจริงขององค์กรนี้และต้องการที่จะกลับไปเป็นคุโดชินิจิอีกครั้งครับส่วนทางด้านของคินดะอิจินะครับจะเป็นทากาโตะโยอิจิเป็นตัวร้ายของเรื่องครับชายนักมายากลผู้มีรูปร่างผอมบางเขามีดวงตาและรอยยิ้มชั่วร้ายนักฆ่าที่บิดเบี้ยวและเลือดเย็นครับชอบล่อลวงผู้อื่นให้กลายเป็นฆาตกรครับจากนั้นเขาก็จะใช้คนพวกนี้เป็นหุ่นเชิดเพื่อดำเนินแผนการสังหารของเขาครับซึ่งเขามองว่าแผนการสังหารของเขาเป็นศิลปะชั้นเอกและฆ่าคนเหล่านั้นเมื่อพวกเขาทำผิดพลาดแผนการครับฉายาของเขานั้นก็คือเจ้าตุ๊กตานรกนั่นเองครับคินดะอิจิไล่ตามทากาโตะผู้ที่ชอบวางแผนศิลปะฆาตกรรมนี้มาอย่างยาวนานนะครับทากาโตะนั้นเชื่อว่าแผนการฆาตกรรมของเขาเป็นศิลปะและมีความสมบูรณ์แบบครับแต่คินดะอิจินั้นไม่เชื่อในเรื่องฆาตกรรมสมบูรณ์แบบโดยเขาเชื่อว่าคดีฆาตกรรมในทุกคดีจะต้องมีช่องโหว่ครับเพียงแค่หามันให้เจอเท่านั้นในข้อที่5ครับแนวทางการไขคดีครับแม้ว่าทั้งสองเรื่องจะมีความลึกลับซับซ้อนท้าทายนักสืบในการสืบสวนคดีต่างๆนะครับแต่วิธีการไขปริศนานั้นช่างมีความแตกต่างกันในรูปแบบของตัวเองครับในโคนันนะครับชินิจิมักจะใช้เหตุผลและความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะไขคดีครับในขณะที่คินดะอิจิฮาจิเมะอาศัยสัญชาตญาณและความรู้สึกในการแก้กับดักทางจิตใจในการเปิดเผยความจริงครับจะเห็นได้ว่าทั้งเรื่องคินดะอิจิฆาตกรมักใช้การหลอกล่อการเบี่ยงเบนทำให้เข้าใจผิดก่อนที่คินดะอิจินั้นจะทำความเข้าใจกับดักนั้นและเปิดเผยกับดักนั้นแล้วไขคดีได้ครับแต่โคนันด้วยความที่ตัวเป็นเด็กและต้องปกปิดตัวตนครับจึงทำให้มีความยากลำบากในการที่จะหาเบาะแสต่างๆในตอนคลี่คลายคดีก็ยังจำเป็นต้องหาคนที่มาสวมบทคลี่คลายคดีแทนตัวเขาเองครับโดยการทำให้คนคนนั้นสลบด้วยปืนยาสลบและใช้โบเปลี่ยนเสียงรูปหูกระต่ายเปลี่ยนเสียงเป็นคนคนนั้นแล้วจึงทำการไขคดีครับข้อที่6นะครับตัวละครรอบข้างครับทั้งสองเรื่องมีตัวละครที่เกี่ยวพันกับการสืบสวนและบางครั้งตัวละครเหล่านี้ยังคอยช่วยเหลือตัวละครหลักในการไขคดีด้วยนะครับตัวละครรอบข้างส่งผลต่ออารมณ์ในคดีแต่ละคดีอีกด้วยครับในเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันตัวละครรอบข้างที่คอยช่วยเหลือก็จะเป็นดรอากาสะไฮบาระฮัตโตริเฮจิโมริโคโกโร่รันโซโนโกะและบางทียังรวมไปถึงเด็กๆขบวนการนักสืบเยาวชนอีกด้วยครับทางด้านของคินดะอิจินะครับก็จะมีมิยุกิสารวัตรเคนโมจิแล้วก็ซากิผู้คอยเป็นตากล้องบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ให้ตลอดครับจะเห็นได้ว่าตัวละครในเรื่องโคนันนั้นมีมากกว่าคินดะอิจิอยู่มากเลยทีเดียวนะครับทำให้สามารถสร้างสีสันของเรื่องให้เป็นไปในทางที่หลากหลายได้แต่ในทางคินดะอิจิมีตัวละครที่น้อยไม่สามารถเพิ่มความหลากหลายทางด้านของตัวละครได้แต่ก็ทำให้ผู้ที่เริ่มอ่านหรือผู้ที่เริ่มดูไม่สับสนเพราะว่ามีตัวละครไม่มากนั่นเองครับข้อที่7ครับฉากและสถานที่เกิดเหตุครับนอกจากตัวละครและปริศนาในการฆาตกรรมแล้วนะครับสิ่งที่ส่งผลต่ออารมณ์ความกดดันของคนดูหรือว่าคนอ่านนะครับก็คือฉากสถานที่ที่เกิดเหตุนั่นเองครับทางโคนันดำเนินเรื่องในญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันครับโดยโฟกัสที่โตเกียวและพื้นที่โดยรอบเมืองหลวงบางครั้งเป็นร้านอาหารโรงแรมหรูหรือแม้กระทั่งตึกสูงระฟ้า
ในทางตรงกันข้ามครับคินดาอิจิคดีมักจะเกิดขึ้นในที่ห่างไกลหรือท้องถิ่นบางครั้งก็ยังอิงประวัติศาสตร์อีกด้วยครับเช่นเกิดเหตุที่ซากปรักหักพังโบราณหรือหมู่บ้านในชนบทซึ่งสถานที่เหล่านี้มักมีตำนานลึกลับประจำท้องถิ่นที่เล่าสืบต่อกันมาและกลายมาเป็นปริศนาของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นด้วยครับทำให้คินดาอิจิมีความกดดันและความเข้มข้นของเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างมากครับเนื่องจากว่าสถานที่ที่มีตำนานและห่างไกลเมืองหลายครั้งนะครับก็ยังกลายเป็นห้องปิดตายขนาดใหญ่ด้วยครับและข้อสุดท้ายข้อที่8ครับจำนวนตอนนั่นเองครับโคนันดำเนินเรื่องมาตั้งแต่ปี 1994 นะครับและมีมากกว่า 1,000 ตอนในขนาดนี้ครับในขณะที่คินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาจบลงในปี 2000 หลังจากที่ออกมาแล้ว 148 ตอนนอกจากนี้โคนันยังได้สร้างภาพยนตร์และซีรีส์ภาคแยกอีกมากมายครับซึ่งโดยรวมแล้วทั้งโคนันและคินดาอิจิเป็นการ์ตูนแนวสืบสวนสอบสวนที่มีเอกลักษณ์และกลิ่นอายเป็นของตัวเองครับทั้งสองเรื่องมีความแตกต่างกันสามารถดึงดูดแฟนๆของแต่ละเรื่องได้อย่างเหนียวแน่นนะครับและนี่ก็คือ8ข้อเปรียบเทียบระหว่างโคนันและคินดาอิจินะครับใครที่มีความเห็นยังไงหรือมีข้อไหนที่ผมยังไม่ได้พูดถึงหรือตกหล่นลงไปสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ